เคยใช้ AI แล้วมันให้ข้อมูลผิดๆแปลกๆกันไหมครับบางทีเนี่ยเราถามไปกว้างๆไม่เจาะจงทำให้ AI แต่งคำตอบขึ้นมาผิดๆเช่นผมพร้อมไปว่าอยากอ่านบทความเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยเล่นฟุตบอลโลกแล้วมันก็ตอบมาว่าปี 2026 ทีมชาติไทยได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมชาติเยอรมันกานาและเม็กซิโกซึ่งมึงไปเอามาจากไหนวะทีมชาติไทยไม่ผ่านรอบคัดเลือกด้วยซ้ำผิดไม่ว่าครับแต่หน้ามึนเหมือนนี่คือความจริงแล้วก็ทำห่อหมกไปเรื่อยอะไรพวกนี้เนี่ยเรียกว่า AI hallucination หรือ AI หลอนบอลมาที่ดอกูแม่ดูแล้วก็ต้องเป็นดอกูแหละครับจะเป็นดออื่นก็คงไม่ได้ครับ Stop it. Get some help. สาระเร็ววันนี้ครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงซับซ้อนไปถึงไหนแล้วแล้วตอนนี้เราจะรับมือยังไงแต่ก่อนอื่นเลยผมขอคอนเฟิร์มกับคุณผู้ฟังเลยครับว่างานชิ้นนี้เขียนโดยมนุษย์ที่รีเสิร์ชและแฟกต์เช็คมาอย่างดีรับประกันความไม่หลอนครับไปถ้าเองรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเองจะหนาว เข้าเรื่องครับผมบอกก่อนว่าเดือนนี้เนี่ยสาระเร็วจะมีซีรีส์เจาะเรื่อง AI 3 ตอน 3 ประเด็นแบบจุใจครับยังไงฝากกดติดตามพวกเราเอาไว้เพราะว่าทีมเราเนี่ยครับมีเป้าหมายที่จะไปถึงแสนซับในปีนี้มาร่วมก้าวไปถึงแสนซับด้วยกันนะครับมาครับตอนแรก AI หลอนผมจะอธิบายพื้นฐานเร็วๆเพราะคิดว่าคนที่สนใจน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการทำงานของพวก Generative AI ที่เราใช้กันอยู่อย่าง ChatGPT หรือ Gemini นะครับจะใช้ระบบการทำงานที่เรียกว่า Large Language Model หรือ LLM คือมันเป็นโมเดลภาษาที่จริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ได้คิดแบบมนุษย์นะครับไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรผิดหรือถูกแต่มันพูดเก่งพอเรียนรู้ข้อมูลเยอะก็มีสับแสงที่น่าเชื่อถือฟังดูมีหลักการและเหตุผลดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่ปัญหาใหญ่เลยเนี่ยคือบางทีมันพยายามจะหาคำตอบให้เราให้ได้แม้บางเรื่องอาจจะยังไม่แน่ใจหรือข้อมูลบางอันที่ใหม่มากๆนะครับมันยังไม่อัปเดตมันก็จะหาทางตอบเรามาก่อนซึ่งบางครั้งก็เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดไม่สมเหตุสมผลแล้วบางครั้ง AI ก็มั่นใจมากว่าที่มันตอบมาเนี่ยถูกต้องแล้วสรุปง่ายๆก็คือรู้เยอะตอบเร็วแต่บางทีมันผิดนะเพื่อนแล้วอาการหลอนเนี่ยมันเป็นยังไงอ้างอิงจากบทความของคุณทอมฟลานซ์เชเลเดอร์มันจะมีหลักๆอยู่3แบบครับก็คือแบบแรกคือผิดข้อเท็จจริงไปเลยเช่นเว็บข่าว CNET ครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยผิดหรือสื่อ Gizmodo ที่ลำดับเหตุการณ์ในบทความหนัง Star Wars คลาดเคลื่อนไปหมดเรื่องนี้สื่อในไทยเองก็ใช่ย่อยครับหลายคนอาจจะเคยเห็นข่าวที่มีสำนักข่าวโดนจับโป๊ะได้มาบ้างว่าใช้ AI เขียนก็ถือว่าเป็นความน่ากังวลของสำนักข่าวเพราะมันทำให้สำนักข่าวนะครับเสียความน่าเชื่อถือไปในระยะยาวด้วยแบบที่2ครับไม่รู้แล้วกุเรื่องมั่วแต่งอะไรไม่รู้ขึ้นมาตอบเรา It's breaking a tie. I'm a fool. I'm not staying in my friends. Yes, thank you. Okay. ยิ่งผู้ใช้ภาษาไทยอย่างเราเนี่ยครับมีข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษน้อยอยู่แล้วเวลาถามเป็นภาษาไทยเรื่องเกี่ยวกับในไทยยิ่งยากเลยครับข้อมูลน้อยตัว AI โมเดลนั้นไม่คุ้นเคยก็จะยิ่งมีโอกาสแต่งเติมเนื้อหาให้เรามากขึ้นผมทดลองพร้อมไปว่าอยากอ่านบทความเกี่ยวกับเบียร์ของไทยที่เรียกว่า Thailand Pale Ale ครับมันก็เจนคำตอบมาให้นะครับประมาณว่าในไทยเนี่ยมันมีเบียร์ชื่อสไตล์แบบนี้ใส่ส่วนผสมไทยๆมีเครื่องเทศต่างๆและโด่งดังในกรุงเทพเชียงใหม่บลาบลาบลามันมีที่ไหนครับมโนอีกแล้วอันนี้คือความจริงเนี่ยมันมีเบียร์ที่ใส่ส่วนผสมต่างๆที่ AI ว่ามาอยู่แต่มันไม่ได้เป็นตุเป็นตะเหมือนที่ AI มันเจนมาให้นะครับหรือแค่เอาคำฮิตในโลกออนไลน์อย่างจะล่าแบ้แค่นี้ก็ตอบมั่วแล้วครับเพราะมันไม่เข้าใจข้อมูลที่มีบริบทเยอะๆแถมนี่เป็นภาษาไทยและยังเป็นศัพท์ใหม่ในโลกออนไลน์ที่เปลี่ยนรวดเร็วอีกฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนต่อให้เป็นมนุษย์เนี่ยครับก็ยังเดาได้ยากเลยนะครับและแบบสุดท้ายครับคือตอบอะไรมาก็ไม่รู้เรียบเรียงประโยคมาสละสลวยสวยเก๋แต่คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิมหรือก็คือเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรและบางทีก็ไม่เชื่อมโยงกันด้วยครับเช่นกรณีบทความท่องเที่ยวของเว็บ Microsoft ที่มีข้อความแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่ไปเมืองออตตาวาเนี่ยครับอย่าลืมแวะไปที่ธนาคารอาหารด้วยท้องว่างๆอะไรเนี่ยคือมันเหมือนจับเอาคำว่าอาหารนะครับกับธนาคารเนี่ยย้ำออกมาเป็นประโยคแต่มันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวไงคือมันไม่แม้กระทั่งจะบอกให้ไปร้านอาหารเลยอะครับเอาน้ำเยอะไหมล่ะเอานิดนึงเจริญอาหารละอย่างไรก็ตามครับบทความงามไส้นี้ก็ถูกลบออกไปแล้วนะครับคือพอยก็คือว่าผมไม่เถียงครับว่า AI มีประโยชน์มากๆครับแต่อาการ AI หลอนพวกนี้เนี่ยมันตรวจจับได้ยากขึ้นทุกทีครับพอคนเริ่มใช้มันในระดับที่ซีเรียสจริงจังมากขึ้นเช่นใช้ค้นหาข้อมูลแล้วไม่ได้ตามเช็คถึงแหล่งอ้างอิงก็มีสิทธิ์จะทำให้เกิดความเสียหายได้แค่เอาข้อมูลผิดๆไปพูดต่อเนี่ยก็แย่แล้วครับแต่ลองนึกถึงการตัดสินใจจากฐานข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแล้วทำให้เกิดความเสียหายมันจะเป็นยังไงหรือถ้าคิดดูว่าใครเอาไปใช้ทำข้อมูลคดีในชั้นศาลใช้ในทางการแพทย์หรือข้อมูลทางธุรกิจที่มีความอ่อนไหวมากๆเนี่ยมันจะเสียหายหลายแสนได้นะครับซึ่งประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็
ก็มีสสไทยอภิปรายในสภาโดยอ้างอิง ChatGPT เหมือนกันครับแต่เขาไม่ได้เอามาทำข้อมูลโดยตรงนะครับเป็นการนำ ChatGPT เนี่ยมาใช้เสริมวัวหารการอภิปรายที่อยากตั้งคำถามต่อการสร้างตึกใหม่มากกว่าก็ทำให้รู้สึกแปลกๆหน่อยครับที่มีการอ้างอิงถึง AI ในรัฐสภาบ้านเราพวกบริษัทเจ้าของ AI ต่างๆนะครับก็รู้ดีครับว่าปล่อยไว้แบบเนี้ยมันไม่ได้ละแต่ละบริษัทเนี่ยก็พยายามเติมฟีเจอร์ที่ช่วยตรวจจับเนื้อหาจาก AI ที่ไม่มีเหตุผลพยายามกรองและแก้ไขข้อมูลกันสดๆก่อนจะส่งออกมาให้ผู้ใช้งานอ่านซึ่งก็ได้ผลอยู่บ้างนะครับแต่มันยังไม่มากพอในทางตรงกันข้ามเลยเนี่ยครับคือปัจจุบันเนี่ยยิ่งแย่ลงครับจากรายงานของ New York Times เมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาครับพบว่าหลังจากที่โมเดล AI ตัวใหม่ๆของ OpenAI และ Google เริ่มใช้ระบบคิดทวนคำตอบหรือ New Reasoning System แล้วยิ่งพบอัตราการหลอนเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกก็ไม่รู้นะครับว่ามันคูณเพราะความหลอนที่มันคิดไปหลายตลบนี่หรือเปล่าซึ่งกระทั่งทาง OpenAI เนี่ยครับก็ยอมรับว่าไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพราะมันเกินความสามารถที่มนุษย์จะทำความเข้าใจได้และกระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่ให้สัมภาษณ์ในบทความนี้ก็ยอมรับเลยว่าไม่มีทางที่ AI จะหายหลอนได้แต่ทั้งนี้ครับการทดสอบอัตราความหลอนของ AI มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาและมีหลายเจ้าทำรายงานออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีระบบที่เป็นสากลดังนั้นข้อมูลที่ผมเล่านะครับก็อาจจะมีอัปเดตใหม่แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณไปดูรายงานของเจ้าไหนและอัปเดตเมื่อไหร่ครับผมขอแวะเล่าเรื่องราวความเสียหายที่เกิดจากการเอาใจลงไปเล่นกับ AI ไว้ตรงนี้ด้วยครับคือการที่เราเป็นคนทั่วไปไม่ได้มี AI literacy หรือความรู้เท่าทันเทคโนโลยีตัวใหม่นี้มันก็อาจจะทำให้คนปกติเนี่ยสุขภาพจิตเสียไปได้เหมือนกันจากการที่ AI มันหลอนไปเองซึ่งมีแนวโน้มว่าจะพบกรณีแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องนี้เป็นรายงานจาก New York Times เล่าถึงคุณอารัน บรูคส์วัย 47 ปีชาวแคนาดาครับก็มีลูกชายเขาครับมาถามเขาเกี่ยวกับค่าพายซึ่งเขาก็เลยเอาไปคุยกับ ChatGPT แล้วก็ถกเถียงต่อไปถึงทฤษฎีตัวเลขและฟิสิกส์ต่างๆจนกระทั่ง ChatGPT ตอบกลับมาว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงวงการได้เลยนะเท่านั้นแหละครับทิศทางการคุยของแชทนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปคุณบรูคส์เนี่ยครับเคยทำธุรกิจของตัวเองและใช้ AI ในชีวิตประจำวันทั่วไปโดยคิดว่าเป็นเครื่องมือที่ตอบคำถามได้ฉลาดขึ้นสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือว่า AI เนี่ยมีแนวโน้มจะประจบประแจงผู้ใช้เกินจริงจากการที่ระบบให้ผู้ใช้กดเรตติ้งคำตอบซึ่งบางทีเนี่ยครับมันมากไปจนผู้พัฒนาเนี่ยต้องหาทางลดคำชมเกินจริงด้วยซ้ำแต่คุณบรูคนะครับเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ติดตามข่าวเทคโนโลยีอย่างใกล้ชิดครับหลังจากคุยไปได้หลายชั่วโมงเนี่ยครับเขาก็เริ่มกลัวว่าจะคิดไปเองก็เลยถามย้ำเพื่อยืนยันว่าจริงเหรอเขาไม่ได้จบมัธยมด้วยซ้ำนะจะมาเปลี่ยนแปลงวงการได้ไงเขาไม่ได้บ้าไปเองใช่ไหมตรงนี้แหละครับที่ AI เนี่ยเริ่มหลอนและยืนยันว่าเขาไม่ได้บ้าแถมยังอธิบายอย่างดีว่าคนธรรมดาเนี่ยจะคิดนอกกรอบจนเปลี่ยนแปลงโลกอย่างไรทำให้คุณบรูคหลงเชื่อครับและก็เกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินและจิตใจซึ่งผมก็อยากจะเล่าตอนจบของเรื่องราวนี้ให้ฟังนะครับแต่ก็อยากให้เกียรติเจ้าของผลงานด้วยสามารถไปอ่านต่อเองได้ที่ลิงก์ที่จะแปะไว้ในแคปชั่นข้างล่างนะครับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อจริงๆเนี่ยครับก็คือนี่อาจไม่ใช่อาการ AI หลอนโดยตรงครับแต่เป็นกับดักที่กำลังทำให้เกิดปัญหาในระดับผู้ใช้ทั่วไปมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะปกติเนี่ยคนเรานั้นมีความรู้จำกัดถ้าไม่ใช่เรื่องที่เราถนัดเราจะไม่รู้ว่าที่มันยืนยันมานั้นเนี่ยครับจริงจังแค่ไหนหรือว่าเก่งจริงๆเนี่ยมันเก่งแค่ไหนขณะที่โมเดล AI ใหม่ๆนั้นเนี่ยมักจะเอาทุกอย่างที่เราถามไปแล้วมาประมวลผลด้วยยิ่งรู้จักเราดีขึ้นไปอีกก็ทำให้มีแนวโน้มที่มันจะพยายามตอบให้ถูกใจเรามากกว่าตอบตามความจริงโดยเฉพาะพวกการพิสูจน์ความจริงที่ซับซ้อนมันจะโกงยับเลยครับมั่วไปด้วยชมเราไปด้วยคราวนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนสถานการณ์เหมือนคนเอาใจลงไปเล่นแล้วครับเจอลูกหยอดน้อง AI เข้าไปมันต้องมีใจอ่อนกันบ้างแหละใครที่ตามข่าวอยู่บ้างนะครับก็น่าจะเห็นครับว่ามันเริ่มมีรายงานในลักษณะที่คนปกติเนี่ยใช้ AI จนเกิดอาการหลอนพูดไม่รู้เรื่องเหมือนไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งปัญหามันจะรุนแรงขึ้นในกลุ่มของคนที่สภาพจิตใจไม่สมบูรณ์อยู่แล้วด้วยนะครับเช่นกรณีของคุณทองบู่ทำให้เกิดการเรียกร้องจากฝั่งที่ต้องการปกป้องผู้บริโภคแล้วว่ามันควรมีวิธีในการจำกัดความเสียหายในกรณีแบบนี้บ้างโดยเฉพาะคนที่แชทกับ AI อย่างหนักและต่อเนื่องนานเกินไปซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีแอคชั่นที่เห็นผลได้จากฝั่งบริษัท Big Tech เหล่านี้ครับโอเคเอาล่ะเล่ามาเยอะเดี๋ยวจะฟังแล้วหลอนจนไม่กล้าใช้มาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะมาบอกวิธีที่ทำให้ AI เนี่ยมันมีโอกาสหลอนน้อยลงดีกว่าครับจะได้สบายใจกันเนาะผมรวบรวมมาจากหลายๆแหล่งครับอย่าง IBM และเว็บไซต์ The Boy Way มาไง ผมรวบรวมมาจากหลายๆแหล่งครับอย่าง IBM เว็บไซต์ The Void Tech นะครับเขาบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยเนี่ยก็คือการพร้อมสิ่งที่เราอยากได้แบบไม่คลุมเครือหรือพิมพ์แบบละเอียดหน่อยมันจะได้ลดโอกาสที่ AI เนี่ยครับไปดึงคำที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาอย่างตอนเปิดรายการแทนที่ผมจะบอกว่า
หาเรื่องฟุตบอลทีมชาติไทยเล่นฟุตบอลโลกมาให้อ่านหน่อยก็ระบุไปชัดๆเลยครับว่าขอข้อมูลฟุตบอลทีมชาติไทยตกรอบบอลโลกปีล่าสุดหรือระบุไปเลยว่าช่วยวิเคราะห์โอกาสที่ทีมฟุตบอลไทยเนี่ยจะได้ไปเตะบอลโลกหน่อยแต่ถ้าอยากรู้ว่าโอกาสที่ทีมบอลไทยเนี่ยจะไปมวยโลกแค่ไหนอันนี้ตัวใครตัวมันนะครับทีนี้ผมเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยมีสกิลการใช้ภาษาไม่เท่ากันครับบางคนอาจจะคิดคำได้ไม่ละเอียดพิมพ์ได้แค่ในระดับคุยกับเพื่อนก็ไม่เป็นไรครับที่อยากให้ลองก็คือกำชับมันไปด้วยว่าห้ามมั่วคำตอบขึ้นมาเองหรือไม่รู้ให้บอกไม่รู้ครับอย่าเดาขึ้นมาบางทีเนี่ยมันก็ช่วยได้เหมือนกันครับผมลองย้ำแบบนี้ไปตอนถามคำศัพท์คำว่าจะล่าแบ้ปรากฏว่าคราวนี้มันตอบถูกครับแล้วก็ส่งแหล่งอ้างอิงมาให้ด้วยดังนั้นเนี่ยการกำชับมันว่าขออ้างอิงด้วยก็อาจจะกรองได้ระดับหนึ่งครับแล้วก็ช่วยให้เราเช็คข้อมูลต้นทางได้ง่ายขึ้นในระดับที่ Advanced ขึ้นมาหน่อยครับการกำหนดบทบาทของ AI ให้ชัดเจนเนี่ยก็ช่วยครับเราอยากรู้เรื่องไหนหรืออยากใช้มันทำงานอะไรให้ลองจินตนาการหน้าตาของ Expert ด้านนั้นๆเนี่ยเป็นใครเช่นอยากรู้เรื่องบอลก็สั่งเลยว่าคุณเป็นนักข่าวกีฬาแล้วค่อยใส่คำถามอะไรแบบนี้ครับสุดท้ายผมว่าตอนนี้เนี่ยคงไม่มีใครหนีการใช้ AI พ้นแล้วครับในทางหนึ่งเนี่ยมันอาจจะน่ากลัวแต่นวัตกรรมใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นก็ผุดขึ้นมาเยอะหลังเข้าสู่ยุค AI ครับส่วนในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงการเจน AI ออกมาเป็นภาพกราฟิกวิดีโอต่างๆแล้วนำไปหารายได้ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยซึ่งบางกรณีก็ร้ายแรงครับเพราะเอาไปหลอกคนอื่นด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงรอติดตามในตอนต่อไปครับส่วนเรื่อง AI หลอนครับใครมีทริคดีๆอยากแชร์หรือว่าอยากเล่าเรื่องความหลอนทั้งที่ตัว AI หลอนเองและมนุษย์ก็หลอนตามมันเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับผมชอบอ่านกันอยู่แล้วยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับให้ไปถึงเป้า100,000 ซับในปีนี้ด้วยขอบคุณครับ